ตอนที่ 35 ซึ่งจะเป็นคลิปตอนจบของการผลิตเรือสำเภาเจิ้งเหอและจะพาไปชมรายละเอียดเรือสวยๆทุกมุมมองก่อนการส่งมอบให้กับลูกค้าสวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆมาให้ชมกันก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยจัดวางได้สวยอลังการเหมาะสมกับเรือเจิ้งเหอลำนี้และชมคลิปการผลิตเรือจำลองลำอื่นๆต่อไปในคลิปถัดไปมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับเ
พื่อเป็นพลังกำลังใจในการผลิตคลิปในครั้งต่อๆไปและชมคลิปถัดไปของช่องเฉวงชิปโมเดลด้วยขอบคุณครับ